สวัสดีครับคลิปนี้มาพบกับหม้อทอดสเตนเลสอย่างดีจากจีนนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อใหม่นะเป็นยี่ห้อโอเล็กนะครับตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษซึ่งมาแบบเพนแบบนี้เลยนะผมเพิ่งเคยได้ยินนะครับเขามีสินค้าหลากหลายชิ้นมากๆตัวนี้เป็นสินค้าที่ด้านในเป็นสเตนเลสนะครับเป็นรูปรังผึ้งตะข่ายเล็กๆนะอันนี้ผมใช้มาหลายวันละนะครับลักษณะการใช้งานก็ง่ายมากเป็นหม้อชาบูก็ได้เป็นกระทะก็ได้นะครับก็คือกระทะไฟฟ้านั่นเองตอนนี้ล้างแล้วก็มารีวิวนะครับสังเกตดูตรงนี้นะครับผมใช้งานมาละก็จะมีคราบนิดหน่อยตรงนี้มันเป็นรอยที่เกิดจากการทอดนะครับเล็กน้อยขัดก็น่าจะดีขึ้นนะครับสังเกตดูการออกแบบก็จะคล้ายๆกับยี่ห้อที่เป็นที่นิยมปัจจุบันนะด้านล่างก็จะเป็นทรงนี้นะครับเวลาล้างคุณก็ห้ามคว่ำแบบนี้หรือถ้าน้ำเข้าก็สะบัดให้แห้งก็โอเคแล้วนะครับสะบัดให้น้ำออกแล้วก็ปล่อยแห้งสักพักหรือตากไว้เลยก็ได้นะครับการใช้งานก็คือทั่วๆไปเนี่ยแหละตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุที่เป็นสแตนเลสผมมั่นใจสแตนเลสเนื่องจากว่าเคยใช้ยี่ห้อดังๆเคลือบเซรามิกแล้วมันหลุดมันล่อนอยู่ดีก็เลยอยากได้ที่เป็นสแตนเลสตัวนี้เป็น304นะครับสแตนเลสเกรดฟู้ดนะก็ถือว่าดีมากๆผมอ่านสเปคแล้วนะครับตัวนี้ราคา 1,000 ถ้วนหลังลดแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นเหลือแค่700กว่าบาทก็มีนะครับรุ่นนี้เลยมีร้าน Official อยู่เดี๋ยวผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมก็จะลองเบื้องต้นส่วนของเมนูหม้อรุ่นนี้ยังเป็นภาษาจีนอยู่นะตามนี้เลยนะครับซึ่งก็ใช้ไม่ยากเดี๋ยวผมอธิบายให้ชมนะครับสำหรับเมนูก็คือจะประมาณนี้นะครับเขาจะมีอยู่ทั้งหมดลักษณะหน้าตาก็คือตรงนี้ด้านบนตรงนี้นะครับเริ่มจากต้มนึ่งนะครับแล้วก็ถัดมาตรงนี้เป็นทอดผัดด้านล่างตรงนี้เป็นอบตุ๋นนะครับตามที่ผมแปลมานะแล้วก็ตรงนี้เป็นชาบูแล้วก็ซุกี้นะครับไฟเขาจะมี4ดวงเนี่ย1 2 3 4แล้วก็มีเวลาแล้วก็ตัวหนังสือที่เป็นตัวเลขเนี่ยเป็นระดับความร้อนนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เป็นตั้งเวลาเนี่ยใต้ปุ่มที่เป็นเครื่องหมายลบจะเป็นตั้งเวลาอุ่นอาหารนะครับแล้วก็ใต้ปุ่มที่เป็นเครื่องหมายบวกก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะมีข้อมูลของเขาอยู่นะครับเสียบไฟ220โวลต์แล้วก็กำลังไฟสูงสุด700วัตต์ครึ่งหนึ่งสำหรับชาบูก็คือจะ350วัตต์นะครับกินไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับมาพร้อมฝาซึ่งเป็นฝาทรงนี้ฝาก็ถือว่าโอเคดีนะครับจับไม่ร้อนแน่ๆแบบนี้เป็นพลาสติกนะครับจับง่ายซึ่งรูปทรงก็ถือว่าดูสวยดีนะครับฝาจะหมุนได้มีน็อตอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แนะนำให้หันตรงนี้ออกจากตัวนะครับตรงนี้จะร้อนมากถ้าเกิดว่าต้มน้ำร้อนอยู่เนี่ยไอร้อนสุดๆเลยนะครับก็รู้สึกว่าสนิทดีเหมือนเขาลงล็อกพอดีเป๊ะๆเลยนะครับเนี่ยนุ่มๆแต่ไม่ได้มีอะไรอยู่ตรงนี้นะรู้สึกทำออกมาได้เป๊ะพอดีมากๆนะครับเยี่ยมเลยผมจะลองฟังก์ชันต่างๆเขามีคู่มือมาให้ด้วยนะแต่คู่มือจะเป็นภาษาจีนล้วนนะครับเป็นทางเลือกก็แล้วกันผมลองใช้งานแล้วรู้สึกว่าใช้งานได้ดีถือว่าโอเคเลยนะครับผมจะลองโดยการต้มน้ำนะเริ่มด้วยการเปิดไฟครับตัวนี้นะครับจะดูกำลังวัตต์ไปด้วยสังเกตดูผมจะเข้าเมนูตัวนี้เป็นฟังก์ชันตัวนี้เป็นตั้งเวลานะครับฟังก์ชันถ้าเป็นต้มนึ่งตรงนี้ P5 6จะสูงสุด5เบอร์นะครับ Power จะมีแค่เบอร์5สำหรับต้มนึ่งนะครับเขาก็จะทำงานตรงนี้เข้าใจว่าสัมพันธ์กับกำลังวัตต์ครับ710วัตต์นะครับสำหรับต้มนึ่งก็กินกำลังไฟเต็มๆที่เขาทำได้ก็คือ710วัตต์นะครับเนี่ยหม้อรุ่นนี้เป็นหม้อที่ร้อนไวนะสังเกตดูนะเริ่มร้อนแล้วครับความร้อนเร็วมากนะครับยืนยันว่าร้อนเร็วสุดๆเลยเขาจะเริ่มร้อนตรงกลางวงกลมรอบตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าต้องการเปลี่ยนโหมดก็ต้องกดหยุดก่อนกดปุ่มฟังก์ชันอีกทีหนึ่งเขาจะหยุดนะครับเริ่มโหมดใหม่เป็นโหมดทอดครับทอดจะมี power 9นะครับเริ่มที่ power สูงสุดกดอีกทีก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่คือไฟแรงสุดนะครับมาที่1ก็ปกติเวลาผัดผมชอบใช้5กำลังถือว่าพอดีนะครับสังเกตดูนะเริ่มร้อนแล้วครับเริ่มจะเดือดบริเวณด้านล่างแล้วนะครับตรงนี้เลยแล้วก็ปิดครับฟังก์ชันถัดไป
ด้านนี้ที่ผมเลือกอยู่เป็นอบตุ๋นนะครับเป็น power 9มี9เหมือนกับทอดเลยมีถึง power 9นะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นชาบูซุกี้ปิดก่อนนะครับตรงนี้แล้วก็กดอีกทีให้ไปเลือกตรงนี้เป็นชาบูซุกี้มี P5 มีถึง P5 นะครับโอเคปิดก่อนนะครับแล้วถ้าเลือกฝั่งทางซ้ายล่ะปุ๊บก็จะเป็น BB จะเลือกไม่ได้ต้องเลือกฟังก์ชันก่อนนะสมมุติว่าเราจะต้มนึ่งนะครับที่ความร้อน P5 เราก็สามารถที่จะเลือกเวลาได้เนี่ยครับ5นาทีปิดนะครับนี่คือตั้งเวลา5นาทีแล้วก็ปิด P4 ปรับกำลังครับเขาจะหยุดหลังจาก5นาทีนะครับนี่คือลักษณะการใช้งานลองตั้งเวลาใหม่อีกรอบหนึ่งเขาก็จะทำอยู่ที่ P2 ไป20นาทีจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือความร้อนเริ่มขึ้นนะครับเหมาะกับเป็นหม้อต้มหม้อชาบูมากๆรู้สึกมั่นใจกับ Stanless 304 รุ่นนี้ดีกว่าใช้หม้อราคาถูกที่เขาเคลือบเซรามิกมาผมใช้แล้วมันลอกนะครับถึงจุดๆนึงมันก็ลอกอยู่ดีขัดก็ไม่ได้ตัวเนี้ยผมใช้ฝอยขัดหม้อขัดได้เลยนะครับเขาเป็น Stanless ลองทอดไส้กรอกนะครับก็เริ่มด้วยการกดปุ่มเลือกฟังก์ชันนะครับจากนั้นก็กดไปที่ฟังก์ชันทอดตรงนี้แล้วก็ลดความร้อนนะครับเป็นเบอร์5โดยประมาณตอนนี้คือใส่น้ำมันไปแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าไฟแรงก็กดลบกดบวกได้เลยหรือถ้าต้องการเร่งให้ไฟแรงขึ้นนิดนึงก็กดไปเบอร์7เบอร์8ก็ได้ครับเหมือนเขาปรับมาให้เป็นโหมดทอดซึ่งโหมดทอดเนี่ยมันจะมีความแรงอยู่ระดับหนึ่งพอสมควรนะครับลองสังเกตหลังจากคุณลองเองก็น่าจะเห็นภาพผมลองใช้งานจริงจังเลยครับอันนี้คือทำกะเพรานะครับเริ่มต้นจากใส่น้ำมันแล้วก็ผัดหมูผัดแครอทนะครับก็แบบนี้ถ้าเกิดไฟพอดีเนี่ยจะไม่ติดนะครับแต่บางครั้งก็อาจจะมีติดบ้างขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับตอนแรกๆก็น่าจะยังไม่ติดประมาณนี้แต่พอใกล้จะสุกเนี่ยเหมือนน้ำมันแห้งแล้วก็ไฟไม่เหมาะนะครับต้องปรับลดไฟนิดนึงน่าจะดีแต่ก็มีติดบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับบางครั้งทำก็ติดบางครั้งทำก็ไม่ติดนะครับขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วก็จังหวะของความร้อนด้วยนะก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นหม้อสแตนเลสขนาดเล็กที่ทำอาหารได้หลากหลายต้มผัดแกงทอดได้หมดเลยอบก็ได้ฟังก์ชันอัจฉริยะนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเป็นสินค้าจีนมีเฉพาะเมนูจีนเพิ่งวางขายในไทยยังไม่มีเมนูภาษาไทยแล้วก็ยังไม่มีมอก.ด้วยนะครับ